ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมแอดมินโกมินสัตเลียมภัยครับพร้อมกับแอดมินสุรินทร์เหล่าพัทรเกษมครับวันนี้เรามาที่หมู่ที่7ครับที่อำเภอพะโตะนะครับวันนี้เรามาที่น้ำตกนะครับเหวเตยนะครับมีเหวน้อยแล้วก็มีเหวใหญ่นะครับแล้วก็นี่ครับเที่ยวล่องแพแลน้ำตกเหวเตยนะครับชมสวนทุเรียนโบราณนมัสการหลวงพ่อเก้านะครับวันนี้ เราไม่ได้มาคนเดียวครับเรามาพร้อมกับชาวบ้านนะครับผู้นำท้องถิ่นหลายท่านทีเดียวครับแต่ที่สำคัญวันนี้เรามีดารานักแสดงท่านหนึ่งครับที่เป็นคนพื้นเพที่นี้ครับเดี๋ยวพบกับน้องก้าวครับนะครับเราเพจชุมพรพระใหม่ขอเชิญท่านพบกับน้องก้าวเชิญเลยครับนี่หนุ่มน้อยหน้ามนครับนักแสดงรูปหล่อครับหนวดงามนามไพเราะสวัสดีครับน้องก้าวครับนี่มีหลวงพ่อเก้าด้วยใช่ไหมและมีน้องก้าวด้วยใช่ไหมครับน้องก้านครับน้องก้านนะครับผมนึกว่าก้าวครับอ่านหลวงพ่อเก้านะครับพ่อกับน้องก้านนะครับน้องก้านครับเป็นคนที่นี่โดยกำเนิดไหมครับเป็นคนที่นี่โดยกำเนิดครับผมครับผมแล้วเห็นได้ข่าวว่ามาถ่ายทำอะไรกันที่นี่มาถ่ายทำภาพยนตร์ครับเรื่อง The Guardian ครับผมแปลว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครับแล้วถ่ายทำเสร็จหรือยังถ่ายทำเสร็จแล้วครับเพิ่งเสร็จเมื่อตอนเช้านี่เองครับผมอ๋อครับผมก็เป็นฉากที่อลังการงานสร้างนะมีการระเบิดค่ายเขาเรียกค่ายอะไรนะค่ายมวยต่อสู้สมัยโบราณใช่ครับโบราณครับก็ตอนท่านผู้ชมครับตอนที่ระเบิดเนี่ยผมก็ไปด้วยครับไปร่วมในเหตุการณ์ครับให้น้องการพูดถึงเนี้ยที่ท่องเที่ยวตรงนี้หน่อยครับว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะครับเรามีที่ท่องเที่ยวในพะโต้พูดถึงเยอะนะแต่พูดถึงตรงนี้น้องการมาบ่อยไหมนี่ก็บอกแบบโดยไม่อายเลยนะครับว่าเพิ่งมาครั้งแรกครับเพิ่งมาครั้งแรกครับท่านผู้ชมครับนะครับเนื่องจากว่าเราติดภารกิจและไปเรียนที่อื่นนะครับในพื้นที่ก็ให้ผู้ใหญ่ดูแลไว้นะครับผมก็เขาเรียกได้ทราบข่าวจากทางโซเชียลตลอดครับว่ามีน้ำตกเหวเตยครับผมตั้งแต่2 ปีที่แล้วครับก็ย่านนี้ก็จะมีหลายที่มีโคนเสียนนะมีเหวเตยนะครับมีน้ำตกทับช้างหรือคลองเพลาของเรานะครับแล้วก็ข้างบนมีอะไรอีกเหวโหลมครับมีหลายที่เนาะหลายที่ก็น้ำตกแล้วก็ล่องแพพะโต๊ะมีหลายที่ตรงนี้ครับแต่ว่าวันนี้เรามาที่นี่กันนะครับที่สำคัญนะครับเดี๋ยวให้ท่านองค์การเชิญผู้ใหญ่มาดีไหมดีครับผมผู้ใหญ่เชิญนะครับผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่มนนะครับให้มาบอกเล่านะสักนิดหนึ่งว่าที่มาที่ไปสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับเชิญครับให้พูดถึงน้ำตกหน่อยว่ามันเป็นยังไงที่มาเป็นไงน้ำตกใช่ไหมครับน้ำตกก็เป็นธรรมชาติล้วนๆครับอากาศสมบูรณ์ครับแล้วก็เราจะใช้ในด้านสุขภาพเราใช้ป่าบำบัดครับเพื่อโอโซนระบบหายใจที่สมบูรณ์ครับผมสโลแกนของหมู่บ้านท่าตีนครับเขาสวยทาราใสมาแล้วสุขใจบ้านท่าตีนครับโอ้โหนะครับเอาใหม่รอบช้าๆอะไรนะเขาสวยเดี๋ยวใจเขาสวยทาราใสมาแล้วสุขใจบ้านท่าตีนครับบ้านท่าตีนครับผมมาแล้วสุขใจได้หิ้วทุเรียนไปจากบ้านท่าตีนน่าจะดีนะมีทุเรียนโบราณด้วยนะครับทำไมถึงเป็นต้นทุเรียนนี้อายุ200 ปีครับโบราณแล้วนะครับเนื้ออร่อยยี่ห้ออะไรครับก็มีชื่อเรียกหลายชื่อครับผมก็จำไม่ได้ครับผมเป็นทุเรียนป่าเลยทุเรียนบ้านนะโบราณสายพันธุ์โบราณเลยครับผมต้นอยู่ไหนครับต้นอยู่ก็ใกล้ๆครับในหมู่บ้านไปอีกก็ประมาณกิโลครึ่งเดี๋ยวแวะไปดูได้ไหมได้ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตอนเรากลับไปนะครับเราจะแวะไปดูทุเรียนโบราณอายุ200 กว่าปีนะครับตอนนี้มีลูกไหมครับตอนนี้ก็ยังเนาะนะครับก็วันนี้ท่านผู้ชมครับเรามากันหลายท่านหลายคนนอกจากน้องก้านแล้วนะครับแอดมินโกมินแล้วแอดมินสุรินแล้วก็ผู้ใหญ่มนแล้วครับยังมีหลายท่านหลายคนครับเชิญนะครับมาตรงนี้หน่อยเร็วให้เขาได้เห็นกันนะครับเที่ยวคนนี้เป็นพรรคพวกกับลุงแอดครับพรรคพวกของพลตรีกรชัยสุวรรณบูรณ์สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติในไหว้ลุงแอดสวยๆหน่อยลุงแอดวันนี้ไหว้สวยมากนะฮะโอ้โหน่ารักนะครับนี่หลายท่านหลายคนเลยคนนี้มานี่ครับขอจองหน่อยพี่แต่งตัวสวยงามมากนี่คู่กับทุเรียนโบราณครับชื่ออะไรครับพี่ชื่ออังสุมาลินนัทธิคุณค่ะอังสุมาลินโกโบริอยู่ไหนครับมีโกโบริอังสุมาลินโกโบริมาด้วยไหมครับโกโบริยังไม่มานะครับอ๋อแล้วพี่นะโกโบต้าค่ะครับผมนี่นะครับผู้ช่วยบ้านผู้ช่วยชื่ออะไรครับชื่อเล่นครับชื่อแป๊ดค่ะชื่ออะไรนะแป๊ดค่ะชื่อแป๊ดสีแดงแป๊ดประมาณนี้นะแล้วยังแป๊ดอยู่ไหมแป๊ดค่ะยังแป๊ดอยู่เหมือนเดิมแป๊ดตลอดครับก็พี่แป๊ดอยู่นี้ตั้งแต่กำเนิดเลยไหมเป็นคนเกาะสมุยค่ะเป็นคนเกาะสมุยโดยกำเนิดแล้วมาย้ายถิ่นฐานอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับ31 ปีค่ะ31 ปีแล้วนะครับได้ขึ้นมาน้ำตกเหวเตยกี่ครั้งละ
ขึ้นไปสุดยอดนู่นค่ะหนึ่งครั้งค่ะ หนึ่งครั้งอ๋อเคยขึ้นสุดยอดแค่ครั้งเดียวเอง ค่ะ ครับผมโอเคครับให้พี่พูดหน่อยว่าข้างบนมันสวยยังไงครับ ข้างบนมันเป็นธรรมชาติที่ร่มเย็นเป็นร่มเย็นมากเลยอ่ะ ครับ แล้วก็น้ำเยอะ น้ำเยอะ ค่ะ นะ แงนหน้ารูอย่างนี้ เนี่ยแงนหน้าอยู่ พอขึ้นถึงจุดสุดยอดน้ำเยอะนะครับ ต้องแงนหน้าดูน้ำตกสูงประมาณ 80 เมตรนะครับต้องเดินเท้าใช่ไหมครับเดินเท้าไปประมาณเห็นป้ายบอกว่า 350 เมตร ก็ประมาณนั้นนะคะ ครับผมแล้วมีเหวเตยใหญ่เหวเตยเล็กแล้วใหญ่อยู่ข้างบนที่บอกเมื่อกี้310 เมตรใช่ไหมครับแล้วเล็กอยู่ด้านไหน เล็กอยู่ ถ้าหันหน้าตอนนี้ก็อยู่ซ้ายมือ อ๋อ มันมี2แพร่งทางแยกกันอยู่นะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ ขอบคุณพี่มากครับ อ้าว นี่ยังมีหลายท่านหลายคนเลยครับ นี่สาวสวยทั้งนั้นเลยนะครับ มองไปแล้วไม่มีแฟนนะคนนี้ พี่คนไหนกระบี่สาวกระบี่ก่อนเนาะ สาวกระบี่ก่อนนะ กระบี่ไม่มีที่เที่ยวอ่ะ มีค่ะ เห็นได้ข่าวกระบี่มีสระมรกตด้วย ใช่ค่ะ ใช่ครับ พี่มาที่นี่กี่ครั้งแล้ว มา2 ครั้งแล้ว 2 ค ค่ะ รั้งแล้วเขาความประทับใจ ที่นี่ยังคงความเป็นธรรมชาติ ธรรม อยู่ ชาตินะพี่นะ ค่ะ เอาอยากให้พี่นะเป็นพี่คนกระบี่นะ ให้พี่เชิญชวนคนกระบี่มาเที่ยวที่จังหวัดชุมพรหน่อยโดยเฉพาะที่นี่ อ่าพูดไงเดียว อ่า คือที่นี่กระบี่เป็นเมืองท่องเที่ยวประเภททะเลนะคะ ครับผม ทะเลสวย ครับผม แต่ที่นี่เที่ยวโดย ป่าสวย ป่าสวยค่ะ น้ำตกสวย น้ำตกสวย คน หมอ ที่ ก นี่ก็สวย ใช่ค่ะ น่ารัก โอเคครับ โอเคครับ นี่เราเจอแล้วครับ นี่มานี่เลยนี่ เราเจอแล้วครับ เราหามาตั้งนานครับ ตามองไล่ตามหาอยู่ นี่ยายลำพึง มานี่หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า ชื่ออะไรจ้า สุมนทาค่ะ สุมนทานุสุอังสุมาลิน นี่สุมนทา อายุเท่าไหร่ปีนี้ 47 มีแฟนหรือยัง ยังค่ะ ยังโสด น่าจะโสดตั้งนานแล้วนะไม่น่าจะมีแฟนตั้งนานแล้วพูดผิดนะครับ อ้าว เชิญชวนเพื่อนมาเที่ยวหน่อย พะโต๊ะเนี่ยเป็นเมืองที่ว่าธรรมชาติเยอะนะคะ ไปที่ไหนเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วที่ว่าจะเห็นป่าไม้อุดมสมบูรณ์แบบนี้ ครับ ก็ เมื่อกี้ยังคุยน้องก้านอยู่ว่าเรามีย่านนี้ก็มีอะไรบ้างน้ำตกอะไรบ้าง ที่นับได้คือฝั่งนู้นก็มีน้ำตกเหวโหลม เหวโหลม ค่ะ มีอะไรอีก ด้านโน้นเหวโหลมแล้วก็ที่ผ่านมา ด้านโน้นอะไรอะน้ำตก ใกล้ๆกันฝั่งนู้นก็มี ค่ะ น้ำตกทับช้างใกล้ๆเคียงกันไหม ค่ะ อยู่ในใกล้ๆกันนะครับ ค่ะ แล้วก็มีน้ำตกอะไรอีกควรเสียนใช่ไหมครับ มีควรเสียนมีเหวโหลม มีเหวเตย เหวเตยน้อยเหวเตยใหญ่ของเราเหวอะไร เหวเตย บุบบับ ต้องใหญ่ มาบุบบับนะครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ครับชื่ออะไรจ๊ะ ชื่ออุทัยค่ะ ชื่ออุทัยเป็นคนชุมพรโดยกำเนิดเกิดที่อุทัยหรือว่าไง เป็นคนที่นครค่ะ คนนครศรีธรรมราชนะครับมาอยู่นี่นานยังพี่ ประมาณ10 ปีแล้วค่ะ 10 ปีแล้วเป็นไงบ้างที่นี่เราชอบอะไร ก็ชอบทั้งธรรมชาติแล้วก็ผู้คนน่ารักค่ะ ชุมช ครับ น ผม ก็น่ารักด้วยที่นี่ โอ้โห ก็เลยอยู่ ขอบคุณ ได้นาน ขอบ ค่ะ คุณครับเชิญชวนเขามาเที่ยวหน่อย ค่ะ เรื่องอาหารกินพี่มีอะไรบ้าง อืมอาหารการกิน ถ้ามาเที่ยวแล้ว ข เมื่ ง อกี้ ที่ บอกแล้วเนี่ยแต่มามีอาหารกินอะไรบ้าง แต่เมื่อกี้ที่ผมเห็นปากทางเข้ามานะก๋วยเตี๋ยวอร่อยแล้วแหละส้มตำลือชื่อแล้วแหละ ค่ะ นะครับ ก็มีส้มตำ ครับ ก็เชิญชวนพี่น้องทั้งจังหวัดนครที่แล้วก็ทั่วประเทศนะคะ ครับผมมาเที่ยวที่นี่ ที่มาเที่ยวที่ชุมพรแล้วก็อย่า ครับ ลืมแวะที่อำเภอปะโต๊ะที่น้ำตกเหวเตยนะ ครั คะ บ ที่นี่มีอาหารอร่อยมากมาย โดยเฉพาะของหมู่เจ็ดนะ ครั คะ บผมก็ท่านผู้ชมครับถ้าเรามาจากทางหลังสวนมาจากทางภาคใต้มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราก็เลี้ยวเข้ามาทางพะโต๊ะนะครับเข้ามาจากทางแยกนู้นกี่กิโลเมตรครับ 40 กิโลเมตรค่ะ 40 กิโลเมตรนะถ้ามีคนนำรถกระบะหรือรถเก๋งมาก็สามารถเข้ามาได้นะครับติดต่อกับใครได้ครับ ถ้าเขาอยากมาเที่ยวเบอร์ใครเอ่ยผู้ใหญ่ เบอร์ผู้ใหญ่เบอร์อะไรครับช้าๆนะครับ096 086 0423 0เยอะครับ096 086 0423 ครับเบอร์ผู้ใหญ่มนนะครับติดต่อได้เลยนะครับถ้าอยากมาเที่ยวมาเลยที่พักมีไหมครับที่พักไม่มีให้มีเต็นท์แบบมากางนอนแถวนี้ได้ไหมมีเสือมีช้างมีเก้งมีกวางไหมไม่มีเสือช้างมีไหมอยู่ข้างบนในเสียงช้างนะช้างคงไม่ลงมาแถวนี้นะครับเพราะลาดชันนะช้างไม่มายุ่งกับเรานะครับ แต่ว่ารู้สึกช้างจะมีนะครับ ช้างจะมีแถวนี้แหละครับสัตว์ป่าอยู่ได้ ชื่ออะไรจ๊ะ มะลิวันแย้มชยาค่ะ ชื่อมะลิวันแย้มพระยา แย้มชยา แย้มชะยา แย้มมานานหรือยัง 20-30 ปี แย้มมา30 ปีแล้ว แล้วจะหุบเมื่อไหร่
ยังไม่หุบเนาะ ไม่หุบ โลกนี้ยังน่าอยู่ครับสดใสลื่นลมธรรมชาติยังดีนะ บานตลอดไม่หุบ เพราะน้ำก็เย็นอากาศก็ดีนะครับพี่นะ อากาศดีมาก นะครับอากาศดีมากพูดถึงยามเช้าที่เนี่ยเป็นไงหมอกเยอะไหม หมอกเยอะค่ะ หมอกเยอะนะ หมอกตั้งแต่เช้า เช้า จน ตรู่เลย เช้าตรู่เลย 10 โมงเช้ายังไม่หมดเลย ยังไม่หมดเลย เมื่อเช้าผมมาเนี่ยตั้งแต่ผมตื่นตอนออกจากชุมพรประมาณตีสามมาถึงนี่นะครับแล้วตั้งแต่เช้าตู่อยู่10 โมงเช้าเนี่ยเรารอแสงอาทิตย์ขึ้นเพื่อจะถ่ายทำระเบิดไอ้ค่ายที่เราไปถ่ายทำกันวันนี้เรื่องเดอะการ์เดียนนะครับก็ใช้เวลานานมากนะครับหมอกเยอะมากอยากเชิญชวนท่านผู้ชมครับมาเที่ยวที่นี่ชุมพรบ้านเรามีของดีครับเยอะทีเดียวครับด้านนี้บ้างค่ะด้านนี้บ้างค่ะชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อจิรพรแสงสง่าค่ะ แสงสง่านะครับจิรพรแสงสง่านะครับเอ้าเชิญคนที่อื่นมาเที่ยวบ้านเราหน่อยเร็ว ค่ะ มาเที่ยวพะโต้เถอะนะคะ เพราะพะโต้นี่ธรรมชาติยังสวยงามมาก และยังเป็นธรรมชาติออร์แกนิกดีมากค่ะ ครับผม นะของกินของฝากก็มีเยอะนะ อาหารก็อร่อยนะที่พักก็ดีนะครับ ผมไปเมื่อกี้ที่พักตรงข้ามปั๊มปอทน่ะจะมีคล้ายๆรีสอร์ทนะ ซึ่งอยู่บนเนินมองเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลย เชิญชวนท่านผู้ชมครับ ถ้ามีโอกาสมาที่พะโต้กันนะครับสวัสดีค่ะชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อกุ้งเลยค่ะ น้องก้ง จ้า เป็นคนที่นี่ไหม แต่กำเนิดเลย แต่กำเนิดเลยเอามานี่เลยหาอยู่วันนี้นะครับแต่กำเนิดเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างที่นี่ ประทับใจมาก ประ ค่ะ ทับใจมากได้เกิดที่ ธร นี่ รม เลย ชาติสวยงามมาก ครับ ตั้งแต่จำฟาร์มได้มาเลย ครับผม ค่ะ สมัยก่อนสัตว์ป่าเยอะไหม เยอะค่ะ ตอนนี้เห็นได้ข่าวว่าพี่ออสบอกว่ายังมีกังมีชะนี มี ยังมีอยู่ ค่ะ เลยนะ แต่ว่าต้อง ลิงกังข้างบน ขึ้นไปบนเขาสูง อ๋อ นะคะ นะครับ ค่ะ ก็เนี่ยนะเราเป็นบ้านเกิดที่นี่หมู่นี้อยู่ตรงนี้ครับเอาละเราคงรู้พื้นที่มากคนอื่นเขานะช่วยการันตียืนยันให้เขาหน่อยว่าถ้าเขามาเที่ยวและเขาจะมีความสุขอย่างไร ใช่หนึ่งได้ชมธรรมชาติ ได้ช เรา มธรรม หา ชาติ ดูได้ยากแล้วหนึ่ง ครับผม นะคะ อากาศบริสุทธิ์ อา นะ กาศบ คะ ริสุทธิ์นะครับ แล้วก็คนพะโต้ส่วนมากจะเป็นคนที่จิตใจงามนะ จิตใจ คะ งาม ยิ้มเก่ง ยิ้มเก่ง นะคะ อะไร นี่ กัน แหละ อีก แล้วแหล่งท่องเที่ยวที่มีเยอะมาก ครับ ถ้าต้องการมา ครับ นะแล้วเชิญชวนให้มา ครับ ติดต่อผู้ใหญ่ได้เลย งานล่องแพงานล่องแพ อ่ะ งานล่องแพ เอา ยิ่ เดี๋ยว งใหญ่ ตรงนี้ ข ก่ อ อง น อำเภอ ล่องแพเดี๋ยวพะโต้ว่ากันเอาตรงนี้ก่อนบ้านเราก่อนตรงนี้ แล้ว ก่อน ก็น้ำตกเหวเตยนะคะ เหวเตยนะ น้ำตกเหวหลุม โอเคครับ นะ อันเนี้ย โอเค ที่สวยงาม ครับผม นะเชิญ เอาละ ช ค วน รับ มา ท่านผู้ชมครับเรียนเชิญนะครับถ้าท่านอยากจะมาเที่ยวชุมพรครับถ้ามาจากกรุงเทพนะครับให้เลี้ยวฝาเข้าปะโต๊ะถ้ามาจากทางใต้จากสุราษฎร์ให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาครับเราจะเห็นป้ายบอกทางอย่างชัดเจนนะติดต่อที่เบอร์ผู้ใหญ่นะครับขอฝากไว้นะครับแอดมินสุรินทร์เหล่าพัทรเกษมและแอดมินสุรินทร์แอดมินโกมินสะเดียมไพนะครับวันนี้เราพาท่านมาที่นี่ครับอยากจะเที่ยวติดต่อผู้ใหญ่นะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับพลตรีกระชัยสุวรรณบูรณ์สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับที่ให้เรามาถ่ายทำในวันนี้นะพร้อมกับเจวันห้างทองหลังสวนแล้วก็เต็นท์รถโกแดงนะครับวันนี้พวกเราทุกคนนะครับลาไปก่อนพบกันในโอกาสต่อไปอ้าวยกมือขึ้นมาเชิญครับท่านทุกคนวู้วับ